ยังไม่ปิดคลิปใจเย็นอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ก็ขอประมาณ30 นาทีแล้วกันนะคลิปนี้ผมว่าเราไปเล่นเกมอื่นกันเถอะอย่างเช่นใครโหวตครับอยากเล่นเกมอะไรโหวตครับคิดได้ครับผมเล่นเกมอะไรโหวตครับนี่ครับอันนี้ไม่เกี่ยวนี่ครับโหวตเลยครับอยากให้เล่นอะไรโหวตครับโหวตเลยนะครับจะค่อยเลื่อนนะครับโหวตเลยครับผมแล้วก็มีเกมข้างนอกอีกถ้าอยากให้แคสอันเดอร์เทลก็คิดมากไม่สิคลิปนี้ทำให้ถึง20 ไลค์ผมไม่แคสอันเดอร์เทลในคลิปหน้าผมไม่แคสอันเดอร์เทลนะถ้าคลิปนี้ไม่ถึง20คลิปนี้ไลค์ไม่ถึง20ครับผมไม่แคสอันเดอร์เทลจริงด้วยเรามาเล่นโรบล็อกกันดีกว่าครับไปทุกภูเขาไฟโอเคเดี๋ยวผมเข้าใหม่แป๊บหนึ่งโอเคมาเข้ามาแล้วในที่สุดก็เข้าได้งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ